สวัสดีครับโอเวอร์ฮอนซาวราชพฤกษ์หลังจากที่ทีมงานโอเวอร์ฮอนซาวราชพฤกษ์เราได้นำเทคนิคการสร้างมิติและวิธีเสียงเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์ก็ได้รับการตอบรับนะฮะจากเพื่อนสมาชิกนะครับอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนค่ายไหนนะครับปีไหนการติดตั้งก็มาตรฐานเดียวกันนะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับทางลูกค้าท่านนี้นะครับที่ให้เกียรติทางทีมงานโอเวอร์ฮอนซาวราชพฤกษ์นะครับได้นำรถนะครับเจ้าตัวมิตซูบิชินะครับเจ้าตัว Xpander Cross นะครับได้ทางทีมงานโอเวอร์ฮอนซาวราชพฤกษ์นะครับได้ทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับให้เป็นระดับไฮเอ็นทีเดียวนะฮะโดยการติดตั้งเจ้าตัวโปรดิวเซอร์เข้าไปหรือเป็นตัว DSP ของค่าย Alpine นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคการสร้างมิติและวิธีเสียงในรถ Mitsubishi นะฮะเจ้าตัว Xpander Cross คันนี้ตามมาชมของผมด้านในกันเลยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาดูนะครับวิธีการถอดแผงประตูหน้านะฮะในรถ Mitsubishi นะครับเจ้าตัว Xpander Cross นะครับเรามีทีมงาน Overhaul Sound และพึกครับเฉพาะด้านนะครับในการถอดประกอบนะครับตามมาชมของผมนะครับนี่นะครับทางทีมงาน Overhaul Sound และพึกได้ทำการถอดนะครับอันนี้คือวิธีถอดที่ถูกต้องนะครับเห็นไหมครับเวลาไล่ขอบรูเป๊กต่างๆนะครับเห็นนะครับสำคัญทีเดียวนะครับในการถอดสมาชิกสังเกตดีๆนะครับในการไล่ถอดแต่ละอย่างนะครับในการถอดออกมานะครับขอบคุณนะครับนี่นะฮะผู้สมาชิกเห็นนะครับบริเวณนี้นะครับอยู่บริเวณแผงประตูหน้านะครับตรงนี้จะเป็นของเดิมนะครับที่ทางดีลเลอร์ติดมาให้นะครับในรถ Mitsubishi ตัว Xpander Crossนะครับเนื่องด้วยนะคะตรงนี้นะครับจะเป็นพลาสติกบางๆนะครับค่อนข้างมีค่า detection หรือการสะท้อนนะครับหรือว่าการสั่นสะเทือนค่อนข้างสูงทีเดียวนะฮะตามมาชมนะครับนะฮะเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้สำคัญนะครับตามจุดต่างๆนะตรงนี้แหละครับเป้าหมายจริงๆนะครับเราไม่ต้องการตรงนี้นะครับเป้าหมายจริงๆนะครับเราต้องการให้เสียงนะครับเจ้าลำโพงมีเลนส์ชุดใหม่ครับให้เขาทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นให้เสียงบิ๊กเบสที่ดีนะครับโดยการแดมนะฮะบริเวณที่แผงประตูนะครับผมจะเปรียบเทียบหลายๆรีวิวนะฮะหลายๆคลิปให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับเหมือนเรามีตู้ลำโพงดีๆ4ตู้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับทางทีมงาน Overhaul Sound และพึกจะทำการติดตั้งแผ่นแดมนะครับบริเวณที่แผงประตูและทำการเปลี่ยนนะครับเจ้าลำโพงมีเลนส์ชุดหน้าเดี๋ยวผมพาเพื่อนสมาชิกมาดูกันเลยนะครับเพื่อนสมาชิกครับในรถ Mitsubishi นะฮะรุ่น Xpander Cross คันนี้นะครับทางทีมงาน Overhaul Sound และพึกนะครับได้ทำการแดมบริเวณที่แผงประตูและทำการติดตั้งเจ้าลำโพงมีเลนส์ชุดใหม่เข้าไปนะครับเป็นลำโพงแยกชิ้นนะฮะตามมาชมนะครับเพื่อนสมาชิกครับที่เห็นอยู่ด้านขวามือผมนะฮะตรงนี้นะครับเป็นแผงประตูหน้านะครับทางทีมงาน Overhaul Sound และพึกนะครับเราเลือกแผ่นแดมนะฮะของยี่ห้อ Calibre นะครับซึ่งทนภูมิอากาศบ้านเราได้ดีเยี่ยมความยืดหยุ่นตัวสูงทีเดียวนะครับทำการแดมนะครับเพื่อนสมาชิกจะสังเกตไหมครับทางทีมงานของผมนะฮะได้ทำการรีดแผ่นที่ขึ้นลายตามโครงสร้างต่างๆนะครับที่ผมจะเน้นเนี่ยครับตามโครงสร้างแสดงว่าเจ้าแผ่นแดมกับโครงสร้างยึดเกาะกันได้ดีไม่มีโพรงอากาศเห็นไหมครับสวยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นรูเป็กนะฮะในการเจาะรูเป็กทางทีมงานของผมนะครับเราจะหลีกเลี่ยงเกี่ยวกับใช้คัตเตอร์เราจะไม่นำมาใช้นะครับเราจะมีอุปกรณ์นะครับในการเจาะรูเป็กเห็นไหมครับสวยทีเดียวนะครับส่วนตรงนี้นะครับเป็นตำแหน่งการติดตั้งเจ้าตัว Passive Crossover ทางทีมงาน Overhaul Sound และพึกนะครับเราเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมทำการยึดเห็นนะครับยึดอย่างแน่นหนาไม่สั่นคลอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการไว้สายของเขานะฮะค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะครับจัดสายเข้าหมวดหมู่นะครับขั้นตอนต่อไปผมจะมาพูดถึงเจ้าลำโพงมีเลนส์ชุดใหม่กันบ้างก่อนที่ทีมงาน Overhaul Sound และพึกจะติดตั้งเจ้าลำโพงมีเลนส์ชุดใหม่เข้าไปทางทีมงานของผมนะครับได้ทำการสร้างสเปเซอร์ขึ้นมาใหม่นี่ตัวนี้เลยนะครับเพื่อให้เหมาะสมนะฮะในรถแต่ละรุ่นผมขอบอกเลยนะครับตรงนี้มีความสำคัญเพื่อลดค่าอินซิเดนต์นะครับคือเสียงที่ตกกระทบไม่ว่าจะเป็นเบาะหรือคอนโซลก็ดีตรงนี้แหละครับเป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับที่ทางทีมงาน Overhaul Sound เพื่อเอาใจใส่นะครับและติดตั้งนะครับเจ้าลำโพงมีเลนส์เข้าไปครับในตำแหน่งเดิมวันนี้นะฮะลูกค้าเจาะจงนะครับลำโพงมีเลนส์นะครับเป็นของยี่ห้อ Power Base นะครับและส่วนตรงนี้นะครับก็เป็น Extra Link นะครับทางทีมงาน Overhaul Sound ราชพฤกษ์นะครับเราได้นำเทคนิคในการติดตั้ง Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์เพื่อลดความสูญเสียของเสียงหลังจากที่เราได้ประกอบแผงประตูเข้าไปนะครับบริเวณชุดหน้าตรงนี้นะฮะก็เสร็จสิ้นนะครับส่วนเจ้าตัวทวิตเตอร์นะครับอยู่บริเวณนะครับตำแหน่งนะครับเสา A ในตำแหน่งเดิมนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาชมนะฮะการติดตั้งนะฮะเจ้าตัว DSP นะครับของค่าย Alpine นะครับเป็นตำแหน่งนะครับที่เหมาะสมนะครับภายในห้องบริการในรถ Mitsubishi นะฮะเจ้าตัว Xpander Cross คันนี้นะครับที่เพื่อนสมาชิกเห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับจะอยู่บริเวณนะครับการติดตั้งบริเวณใต้เบาะฝั่งคนขับนะครับทางทีมงาน Overhaul Sound เพื่อได้ทำการติดตั้งเข้าไปนะครับเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมนะฮะเพื่อสมาชิกสังเกตดีๆนะครับทางทีมงาน Overhaul Sound และพื้นนะครับได้ทำการยึดอย่างแน่นหนาไม่สั่นคลอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดนะฮะการจัดระเบียบสายเข้าหมวดหมู่ทีเดียวนะฮะสวยทีเดียวนะครับสำหรับนะฮะเจ้าตัวโปรดิวเซอร์คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนสมาชิกครับทางทีมงาน Overhaul Sound และพื้นนะครับเราให้ความบันเทิงให้กับลูกค้าท่านนี้นะครับที่นำรถเจ้าตัว Mitsubishi นะครับเจ้าตัว Xpander Cross ได้ทางทีมงาน Overhaul Sound และพื้นได้ทำการติดตั้งจอปฏิบัติการ Android ผมเขาบอกเลยว่าเป็นจอตรงรุ่นก็ว่าได้สวยทีเดียวนะครับตามไปชมนะครับนี่นะฮะเพื่อนสมาชิกครับที่เพื่อนสมาชิกเห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับเป็นจอปฏิบัติการ Android นะครับ RAM 4 ROM 64นะครับหน้าจอ IPS นะครับเห็นไหมครับหน้าจอที่กว้างทีเดียวสวยนะครับการทัชสกรีนนะครับผมขอบอกเลยว่าระบบของเขานะครับไหลลื่นทีเดียวแอปต่างๆนะครับที่มีให้นะครับผมบอกเลยว่าตอบโจทย์ลูกค้าอย่างมากทีเดียวและตอบโจทย์ลูกค้าอย่างต่อเนื่องทีเดียวเกี่ยวกับจอปฏิบัติการ Android นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพื่อสมาชิกที่ดูผมรีวิวอยู่ขออธิบายต่อนะครับอันดับแรกนะครับนี่คือหน้าตาของเขานะฮะทางทีมงาน Overhaul Sound ได้ทำการเชื่อมต่อนะครับอินเทอร์เน็ตไว้ไม่ว่าเพื่อนสมาชิกจะมีสมาร์ทโฟนนะครับระบบ iOS หรือว่า Android ก็ดีนะครับแชร์ฮอตสปอตหรือว่าในการปล่อยฮอตสปอตให้เขา Connect นะครับนะฮะตรงนี้ผมได้เชื่อมต่อเสร็จสิ้นนะครับเรามาดูกันนี่นะฮะนี่คือหน้าตาของเขาแอปต่างๆนะครับที่มีให้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสียงบันทึกเครื่องคิดเลขนะครับไฟล์เพลงนะครับ MP4 นะครับหรือว่าเป็นไฟล์วิดีโอนะครับเราสามารถก็ดูได้นะครับวิทยุนะครับอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะครับตามไปด้วยนะครับเจ้าตัวสตรีมมิ่งนะครับคือการบลูทูธการนำสัญญาณเสียงเข้าไปนะครับเล่นจากที่สมาร์ทโฟนนะครับนี่นะครับที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับที่ตอบโจทย์ลูกค้าอย่างต่อเนื่องทีเดียวเกี่ยวกับช่องทาง Google นะครับ Google ในการค้นหานะครับท่องไปทั่วโลกนะครับกับเจ้าตัว Google ตรงนี้นะครับค่อนข้างสบายทีเดียวนะครับตามไปด้วยนะครับนี่เลยนะครับเจ้าตัวนะฮะแมทนะครับ Google Map ในการเดินทางแผนที่ทุกวันนี้นะครับผมจะเรียนให้เพื่อนสมาชิกทราบนี้เวลาเราเดินทางไปไหนนะครับหรือว่าออกต่างจังหวัดก็ดีออกเขตปริมณฑลนะครับไม่ว่าถนนที่ตัดใหม่นะครับผมขอบอกเลยว่าGoogle Map ตัวนี้นะครับสามารถจับ GPS ได้ค่อนข้างแม่นยำทีเดียวนะครับถึงจุดหมายอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะครับตามไปด้วยเจ้าตัว Play Store ในการโหลดแอปต่างๆนะครับเพื่อสมาชิกสังเกตดีๆนะครับเห็นนะฮะหน้าจอนี่คล้ายๆแบบสมาร์ทโฟนทีเดียวระบบ Android นะครับผมเราพูดต่อตรงนี้นะครับเจ้าตัว Play Store ในการโหลดแอปต่างๆนะครับผมบอกได้เลยว่าหน้าจอตรงนี้นะครับรองรับนะฮะเนื่องด้วยนะครับ RAM 4 ROM 64นะครับผมบอกเลยว่าการทัชสกรีนระบบไหลลื่นของเขานะครับชัดเจนมากเรามาดูกันนะครับช่องทาง YouTube นะฮะและเพื่อนสมาชิกบางท่านทำไมนะครับจอถึงหมุนผมบอกเลยว่าอยู่ที่อินเทอร์เน็ตในการปล่อยสปอร์ตของท่านนะครับลื่นปื๊ดนะครับไวติดไม้ติดมือทีเดียวแหมอะไรจะขนาดนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดนิดนึงอันนี้แล้วกันนะครับสินค้าแท้จากแบรนด์ดังช็อปเลยลูกค้าใหม่มีนะครับเนี่ยนะฮะถ้าเรามองดีๆนะครับเหมือนสมาร์ทโฟนมีโฆษณานะครับช่องทางกดปุ๊บโฆษณาปุ๊บเรากดข้ามนะปรับเสียงนะฮะเพื่อนสมาชิกครับทุกอย่างนะครับผมที่มากับรถคันนี้นะฮะเราสามารถนะครับคอนโทรลได้นะครับออปชั่นต่างๆนะครับที่พวงมาลัยนะครับผมทุกอย่างใช้ได้หมดจะไม่มีการดัดแปลงนะครับผมเปิดเสียงให้ดูนะครับครับสวยที่เดียวนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับที่นั่งอยู่ด้านหน้าหรือด้านหลังก็ดีให้ความบันเทิงอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะครับนี่นะครับดูนะฮะพักหน้าจอครับนะครับการขับขี่นะครับเวลากลางคืนพักหน้าจอสามารถเปิดเสียงภาพขึ้นมาปกตินะครับค่อนข้างชัดเจนและสวยทีเดียวนะครับต่อไปนะครับผมจะมาพูดถึงนะครับเจ้าตัว Google Map กันบ้างกดปิดนะครับ
เรามาดูแผนที่กันบ้างนะครับไหนๆก็มากันแล้วผมต้องรีวิวนะครับเพื่อสมาชิกจะได้เคลียร์เข้าใจจอปฏิบัติการ Android กันเลยนะครับมือมาแล้วเห็นไหมครับการเดินทางนะครับไม่ว่าเรานะครับต้องการเดินทางไปที่ไหนนะครับ เราสามารถค้นหานะครับพิมพ์เข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยนะครับเนื่องด้วยนะทัศนนิสัยในการขับขี่นะครับเพื่อสมาชิกบางท่านนะครับอาจจะไม่สะดวกนะครับในการพิมพ์นะครับเราก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ เช่นไปสุวรรณภูมินั่นเห็นไหมครับเมื่อสักครู่นี้นะครับผมบอกว่าไปสุวรรณภูมินะครับจับนะครับปึ๊บนะครับ มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามท่าอิฐหมู่ 5 เข้าสู่ราชพฤกษ์ฟรอนเทเอิร์ดเห็นไหมครับตรงนี้นะครับผมบอกเลยเร็ว38 นาทีสงสัยจะให้เราขึ้นทางด่วนแน่นอนนะครับนะครับและที่เป็นไฮไลท์สำคัญนะครับเพื่อสมาชิกเดินทางไปด้วยนะครับต้องการดู Google Map ให้ความบันเทิงอย่างต่อเนื่องครับตรงนี้ตอบโจทย์ทีเดียวนะครับนี่ดูกันปึ๊บนะฮะเมื่อสักครู่นี้นะครับเรามาดูช่องทาง YouTube เราสามารถกดเข้าไปได้ปึ๊บเห็นไหมครับแม่เรามาดูกันสาวสวยๆขออนุญาตเปิดนะครับเห็นนะฮะเพื่อนสมาชิกคอนโทรลพวงมาลัยได้นะครับ Google Map ก็ทำงานไปปกตินะครับแล้วก็ให้ความบันเทิงนะครับอย่างต่อเนื่องนี่เพื่อนสมาชิกครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันดีกว่านะครับนี่นะครับตอนนี้นะฮะผมกำลังเล่นGoogle Map กับดู YouTube นะครับผมมาเข้า KP นะครับเห็นไหมครับแม่กล้องนี่ชัดแจ๋วทีเดียวนะครับเส้นไกด์ไลน์นี่บอกตำแหน่งนะครับทุกอย่างใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับตรงนี้นะครับค่อนข้างชัดเจนนะครับกับหน้าจอ IPS นะฮะสำหรับจอตรงนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อสมาชิกท่านใดนะครับสนใจงานติดตั้งดีๆนะครับอย่าลืมนะครับมาที่ร้าน Overhaul Sound และพึกและท่านจะไม่ผิดหวังเกี่ยวกับการติดตั้งที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน Overhaul Sound และพึกเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนสมาชิกครับเดี๋ยวเรามาทดสอบมิติและวิธีเสียงกันเลยนะครับตามมาฟังเลยนะครับทางทีมงาน Overhaul Sound และพึกนะครับได้ทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับให้กับรถนะฮะเจ้าตัว Mitsubishi นะครับเจ้าตัว Xpander Cross คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อช่วงที่แล้วนะฮะที่ผมพาเพื่อนสมาชิกมาดูนะครับเห็นไหมครับว่าทางทีมงาน Overhaul Sound และพึกนะครับจะทำการติดตั้งเจ้าลำโพงมิเลียนชุดใหม่ทางทีมงาน Overhaul Sound และพึกนะครับเราได้ทำการสร้างสเปเซอร์ขึ้นมาใหม่เพื่อให้เหมาะสมกับรถแต่ละรุ่นนะครับชุดหน้าก็ดีนะครับการติดตั้งเจ้าลำโพงมิเลนนะครับเป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับทวิตเตอร์นะครับบริเวณด้านซ้ายนะครับเสา A นะครับและด้านขวานะครับติดตั้งในตำแหน่งเดิมนะครับผมและชุดหลังนะครับทางทีมงาน Overhaul Sound และพึกก็เช่นเดียวกันนะครับก่อนติดตั้งเจ้าลำโพงมิเลนนะฮะชุดใหม่เข้าไปก็ได้ทำการสร้างสเปเซอร์ขึ้นมาใหม่เพื่อลดค่าอินซิเดนต์นะครับค่าอินซิเดนต์คือเสียงที่ตกกระทบตรงนี้สำคัญนะครับเพื่อให้มีรายละเอียดชิ้นดนตรีภายห้องผู้โดยสารมากขึ้นนะครับและที่ผมได้บอกเพื่อนสมาชิกนะครับการติดตั้งเจ้าลำโพงมิเลนชุดใหม่เข้าไปให้เป็นระดับไฮเอ็นโดยการติดตั้งเจ้าตัวโปรดิวเซอร์นะครับอยู่บริเวณใต้เบาะนะฮะเมื่อช่วงที่แล้วนะครับผมได้ถ่ายทอดให้เพื่อนสมาชิกดูเห็นไหมครับนะฮะการติดตั้งเจ้าตัวโปรดิวเซอร์นะครับเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมบริเวณใต้เบาะฝั่งคนขับนะครับยึดอย่างแน่นหนาไม่สั่นคลอนไม่ว่าจะเป็นการไวสายครับจัดสายเข้าหมดหูนะครับชิ้นงานของผมนะครับสวยทีเดียวนะครับเนี่ยแหละครับเขาเรียกว่าทางทีมงาน Overhaul Sound เพื่อเราเอาใจใส่ทุกรายละเอียดนะครับถ้าถามว่าหลักๆนะครับเจ้าตัว Digital Sound Producer นะครับหน้าที่ของเขาทำอะไรผมจะเรียนให้เพื่อนสมาชิกทราบอย่างนี้นะครับและเข้าใจไปพร้อมๆผมนะครับหน้าที่หลักของเขานะครับเพื่อนำสัญญาณนะครับจากตรงนี้นะครับจากฟอนต์ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นฟอนต์ใหม่ลูกค้าได้เปลี่ยนเป็นจอปฏิบัติการ Android นะครับเรานำสัญญาณจากฟอนต์นะครับเพื่อมาเข้าเจ้าตัวโปรดิวเซอร์นะครับและการปรับแต่งเสียงประมวลผลขึ้นมาใหม่เพื่อให้มีรายละเอียดชิ้นดนตรีมากขึ้นนะฮะโดยทางทีมงาน Overhaul Sound เรามีเครื่องไม้เครื่องมือและมีแอปพลิเคชันนะครับในการวัดค่า RTA คือตัวนี้นะครับการวัดค่า RTA ตรงนี้นะครับเพื่อในการปรับแต่งค่าเจ้าพารามิติกให้เขามีความแม่นยำมากขึ้นนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะฮะผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาทดสอบมิติและวิธีของผมนะครับตามมาฟังเลยนะครับสังเกตดีๆนะครับการทำงานของเขานะฮะลำโพงได้ออกมาครับบนแดชบอร์ด
จากที่ทุกท่านนะฮะได้ฟังพร้อมผมใช่ไหมครับเห็นไหมครับเจ้าลำโพงมีเลนส์การทำงานนะครับถ่ายทอดมานะครับบรรยากาศนะครับแหมนักร้องเป็นนักร้องมาเต็มวงทีเดียวนะครับการทำงานนะครับเจ้าตัวโปรดิวเซอร์นะครับทำอะไรเมนนะครับวิ่งมานะครับโอ้โหฟังแล้วรู้สึกผ่อนคลายนะครับผมบอกเลยว่าชัดเจนทีเดียวนะครับเมื่อสักครู่นี้ฮะที่ผมฟังนะครับพิกัดนะฮะตรงนี้เลยเซ็นเตอร์นะครับเห็นไหมครับการสร้างเวทีเสียงได้นะครับรายละเอียดครบถ้วนทีเดียวนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเพื่อสมาชิกท่านใดนะครับสนใจงานติดตั้งดีๆเหมือนเจ้าของรถคันนี้นะครับที่นำรถ Mitsubishi นะฮะเจ้าตัว Xpander Cross คันนี้นะครับได้ทางทีมงานนครสาวเพื่อทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับเพื่อสมาชิกท่านใดสนใจงานดีๆนะครับอย่าลืมนะครับมาที่ร้าน Overhorn Sound ราชพฤกษ์จะมีทีมงานติดตั้งงานดีๆแบบนี้กับท่านนะครับช่วงนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ